สวัสดีครับวันนี้จะมาลองบาเลตของเรานะครับผมว่าความแรงมันเท่าไหร่ยิงทะลุได้กี่ชั้นนะครับผมนี่คือเดี๋ยวจะลองสมาชิกดีกว่าก่อนนะครับสวัสดีครับคุณครับชื่ออะไรครับเอายังไงครับสวัสดีครับผมชื่อเอิญนะครับโอเคครับแล้วนี่นะครับนี่ชื่ออะไรครับชื่อไหนใช่ไหมครับเงียบจุงเลยโอเคนะครับเราจะไปลองนะครับว่ามันยิงทะลุหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก่อนไปเราจะลองตัวก่อนนะครับคุณนายยืนอยู่นิ่งๆนะครับจะลองยิงเท้าของคุณนะครับว่าจะตายหรือเปล่าอยู่นิ่งๆนะครับตายครับผมอันเดียวเดทครับโอเคนะเราจะลองยิงทะลุกำแพงนะครับคุณเอ็มครับครับผมช่วยย้ายไปฝั่งน้ำเงินทีครับโอเคนะครับเดี๋ยวคุณไนท์ไปข้างกำแพงครับยิงทะลุครับอยู่ตรงนี้ครับคุณไนท์อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้ครับมานี่ครับมานี่ครับช่วยไปอยู่ฝั่งนี้ตรงครับชิดกำแพงครับจะยิงทะลุครับ2 คนเลยนะครับ2 คนทะลุนี่แหละจะลอง2 ชั้นนะครับมันจะทะลุหรือเปล่ายืนนี่ครับนี่ยืนนี่ครับโอเคนะครับโอเคต้องยังครับเคลียร์โอเคนะครับ1 2 3ไปโดนครับเป้าหมายงงครับทะลุ1เองครับผมเกิดอะไรขึ้นทะลุคนหลังนะผมคนหน้าไม่หาเลยแตกครับผมเอาใหม่ครับเอาใหม่ตรงครับโอเคนะยิงไม่โดนครับอะไรวะเนี่ยอีกแล้วครับไม่ตายวะทำไมนายไม่ตายครับเราชุบแล้วแปลกครับแปลกดีคุณเต้นไว้นะครับจะลองเต้นไว้ครับจะยิงด้านล่างนะครับว่าคนจะตายหรือเปล่าตายครับผมตายลองอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับยืนตรงนะครับยืนตรงนี้นะครับยืนตรงโอเคนะครับยืนด้านหลังนายนะครับแบบนี้เขาตายคนเดียวครับบาเลตไม่แน่ครับแม่นมากครับอุ้ยเมื่อกี้โคตรฟุกเลยครับใหม่ครับโอเคครับมารวมกันอีกทีครับรวมกันขอบาเลตหน่อยครับขอบคุณครับ